สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และชาวสวสูงวัยแต่หัวใจยังเฟี้ยวทุกท่าน กลับมาพบกับป้าอารุณีเกษียณมีไฟใจมีฝันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีป้าเลยไปเดินเล่นในสวนสาธารณะมา เห็นน้องๆ วัยรุ่นหนุ่มสาวเขาคุยกันเรื่องวางแผนเที่ยวต่างประเทศสิ้นปี ป้าฟังแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ มันทำให้ป้านึกถึงตัวเองสมัยยังสาวๆ ที่ไฟในการใช้ชีวิตมันลุกโชน แต่ไฟในการเก็บเงินนี่มอดสนิทเลยค่ะ พอกลับมานั่งจิบชาที่บ้าน ป้าก็เปิด YouTube ดูข่าวสารบ้านเมืองไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็ไปสะดุดตากับคำหนึ่งที่มันทั้งแปลก ทั้งขัดแย้งในตัวเอง แต่ทรงพลังอย่างน่าประหลาดใจคำนั้นก็คือออมเงินแบบล้างแค้นฮะแค่ออมเงินก็เป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้กับใจตัวเองจะแย่แล้ว นี่ยังต้องไปล้างแค้นใครอีกเหรอ มันหมายความว่ายังไงกันนะ ใครจะไปคิดล่ะคะ ว่าการออมเงินที่ดูเป็นเรื่องสงบจะไปเกี่ยวอะไรกับความแค้นได้ แต่พอป้าได้ลองศึกษาที่มาที่ไปของมันอย่างลึกซึ้ง ป้าบอกได้คำเดียวเลยว่า โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่การออมเงินธรรมดา แต่มันคือปรัชญาการเอาชีวิตรอดในโลกยุคใหม่ชัดๆ และป้าเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนราคาแพงที่พวกเราคนไทย โดยเฉพาะชาววัยเก่าอย่างเราๆที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ หรือน้องๆที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ต้องหันมาฟังให้ดีๆเลยค่ะ เตรียมถ้วยกาแฟร้อนๆหรือน้ำเก๊กฮวยเย็นๆมานั่งล้อมวงฟังป้าอรุณีคนนี้เล่าได้เลย รับรองว่าวันนี้มีครบทุกรสทั้งขมขื่นหวานมันและตอนจบที่ทรงพลังแน่นอนค่ะ เจาะลึกแผลเก่าที่เจ็บแล้วแกล้งลืม ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องการล้างแค้น ป้าอยากจะชวนทุกคนย้อนอดีตไปสำรวจบาดแผลของเรากันก่อน ไม่ต้องไปไกลถึงยุคไดโนเสาร์หรอกค่ะ เอาแค่ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง ตอนที่เจ้าไวรัสตัวร้ายโควิด -19 อาละวาดไปทั่วโลก จำความรู้สึกตอนนั้นกันได้ไหมคะ จากที่เคยคึกคัก ชีวิตที่เคยวางแผนไว้ดิบดี มันเหมือนกับโดนใครก็ไม่รู้มากดปุ่มหยุดแบบกระทันหัน ร้านอาหารที่เคยมีลูกค้าเต็มร้านต้องปิดตัวลง บริษัทที่เคยดูมั่นคงกลับเลิกจ้างพนักงานเป็นว่าเล่น น้องๆหลายคนจบใหม่มาพร้อมกับตำแหน่งบัณฑิตว่างงาน เพื่อนป้าบางคนทำธุรกิจโรงแรมเล็กๆมาทั้งชีวิตต้องปิดกิจการน้ำตานองหน้า มันเป็นภาพที่หดหู่และบีบคั้นหัวใจอย่างที่สุด ป้าจำได้แม่นเลยค่ะ บรรยากาศตอนนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ มันคือความรู้สึกของการสูญเสียการควบคุมโดยสิ้นเชิง หลายคนได้ประจักษ์กับความจริงอันโหดร้ายว่าไอ้เงินเก็บที่เคยคิดว่ามีพอสมควรน่ะ มันละลายหายไปเร็วกว่าไอศครีมเจอแดดเมืองไทยเสียอีก บางคนเงินหมดเกลี้ยงตั้งแต่เดือนแรกที่ขาดรายได้ บางคนอายุ 30-40 ปีที่เคยเป็นเสาหลักของบ้าน ต้องเก็บข้าวของกลับไปอยู่ต่างจังหวัด ไปพึ่งพาพ่อแม่ที่แก่เฒ่าอีกครั้ง มันเป็นความรู้สึกที่จุกอก พูดไม่ออกเลยใช่ไหมคะ ความรู้สึกของการสูญเสียอำนาจในการควบคุมชีวิตตัวเองไป ณ จุดนั้น ป้าเชื่อว่าเกือบร้อยทั้งร้อยตั้งปณิธานกับตัวเองเสียงดังฟังชัดในใจว่า ถ้ารอดไปได้ครั้งนี้จะไม่ยอมกลับมาอยู่ในสภาพนี้อีกเด็ดขาด จะขยันเก็บเงิน จะวางแผนการเงินใหม่ จะไม่ประมาทอีกแล้ว แต่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น พอเวลาผ่านไปพายุโควิดเริ่มซาลง วัคซีนถูกฉีด ผู้คนกลับมาใช้ชีวิตเกือบเหมือนเดิม ร้านอาหารหรูๆกลับมาเปิดพร้อมโปรโมชั่นยั่วน้ำลาย โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ออกมายั่วกิเลส โปรผ่อน 0% 10 เดือนมันช่างเย้ายวนใจซะเหลือเกิน แคมเปญ 11.11 12.12 Black Friday มันถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน ไอ้ปณิธานที่เคยตั้งไว้อย่างแข็งขัน มันก็เริ่มอ่อนแรงลง
เสียงกระซิบของปีศาจแห่งการใช้เงินมันดังกว่าเสียงเตือนในใจจากอดีตของมันต้องมีเดี๋ยวค่อยเก็บให้รางวัลชีวิตบ้างสิทำงานมาเหนื่อยคนอื่นเขายังซื้อกันเลยและพวกเราหลายคนก็กลับไปเดินบนถนนสายเดิมที่เคยทำให้เราล้มขมำมาก่อนลืมความเจ็บปวดในวันนั้นไปเสียสนิทเหมือนนักมวยที่โดนน็อกพอฟื้นขึ้นมาแทนที่จะไปฝึกซ้อมให้เก่งขึ้นกลับเดินไปให้คู่ต่อสู้คนเดิมชกอีกรอบนี่แหละค่ะปัญหาใหญ่ที่น่ากลัวที่สุดของเราคือเจ็บแล้วไม่จำเราปล่อยให้บทเรียนราคาแพงที่จักรวาลอุตสาห์ส่งมาสอนมันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นในฐานะที่ป้าเคยทำงานการตลาดมาทั้งชีวิตป้าพอจะเข้าใจกลไกของมันค่ะเราถูกล้อมรอบด้วยกับดักที่มองไม่เห็นซึ่งถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดเพื่อกระตุ้นให้เราใช้จ่ายเช่นจิตวิทยาแห่งความเร่งด่วนลดราคาวันนี้วันสุดท้ายสินค้ามีจำนวนจำกัดคำเหล่านี้มันไปกระตุ้นสมองส่วนที่กลัวการสูญเสียทำให้เราตัดสินใจซื้อโดยขาดเหตุผลความง่ายดายของการเป็นหนี้แอปพลิเคชันซื้อก่อนจ่ายทีหลังทำให้เรารู้สึกว่าของแพงๆมันเอื้อมถึงได้ง่ายนิดเดียวโดยลืมไปว่านั่นคือหนี้ที่เราต้องรับผิดชอบในอนาคตแล้วก็แรงกดดันทางสังคมเราเห็นเพื่อนในโซเชียลมีเดียไปเที่ยวคาเฟ่สวยๆซื้อรถคันใหม่ใช้ของแบรนด์เนมแล้วเราก็รู้สึกว่าฉันต้องมีบ้างเพื่อที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมโดยไม่รู้ตัวว่าเรากำลังวิ่งตามภาพลวงตาที่คนอื่นสร้างขึ้นมาผลลัพธ์ก็คือเรายังคงติดอยู่ในวังวนหายนะเดิมๆที่ไม่หวั่นจบสิ้นวังวนหนี้สินพอมีเรื่องฉุกเฉินเข้ามาอีกครั้งซึ่งมันมาแน่ๆค่ะโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเช่นรถเสียต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเจ้านายลดเงินเดือนเราก็ต้องวิ่งไปพึ่งบัตรกดเงินสดกู้หนี้ยืมสินดอกเบี้ยบานตะไทยไม่จบไม่สิ้นวังวนแห่งการทำงานที่จำทนไม่กล้าลาออกจากงานที่โดนกดขี่ข่มเหงโยนเอาเปรียบสารพัดทำงานล่วงเวลาแต่ไม่ได้โอทีทนกับหัวหน้าที่ไม่มีวิสัยทัศน์เพราะอะไรคะเพราะไม่มีเงินสำรองไงคะคำว่าลาออกมันน่ากลัวน้อยกว่าคำว่าไม่มีเงินกินเราก็เลยต้องก้มหน้ารับชะตากรรมต่อไปวังวนแห่งความไม่มั่นคงใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนพออายุมากขึ้นเรื่อยๆไฟในการทำงานก็เริ่มมอดลงแต่เงินเก็บยังมองไม่เห็นแม้แต่เงาแล้วบั้นปลายชีวิตเราจะอยู่อย่างไรจะเป็นภาระให้ลูกหลานที่ตัวเองก็ลำบากหรือเปล่านี่ไม่ใช่แค่ปัญหาทางการเงินส่วนบุคคลนะคะแต่มันคือวิกฤตแห่งศรัทธาเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับคนรุ่นใหม่ในจีนคือหมดศรัทธาในความเชื่อว่าแค่ขยันแล้วจะรอดหรือเรียนดีๆแล้วชีวิตจะมั่นคงเพราะในโลกที่ไม่ยุติธรรมใบนี้ความขยันอย่างเดียวมันไม่พอค่ะมันต้องมีอาวุธที่เรียกว่าเงินออมติดตัวไว้ด้วยนี่แหละค่ะคือที่มาของความเจ็บปวดคือปัญหาที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่ไม่ว่ารู้ตัวหรือไม่ก็ตามมันคือแผลที่รอวันอักเสบซ้ำแล้วซ้ำเล่าถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรกับมันสักทีปฏิวัติความคิดสู่การออมเงินล้างแค้นพอเห็นปัญหาแล้วอย่าเพิ่งท้อใจหรือหมดหวังกันนะคะป้าไม่ได้จะมาซ้ำเติมแต่จะมาชี้ทางสว่างให้เพราะในทุกวิกฤตมันมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอและโอกาสในครั้งนี้ก็คือคอนเซปต์ที่เราคุยกันตอนแรกนั่นแหละค่ะการออมเงินแบบล้างแค้นหรือ revenge saving ฟังดูรุนแรงเนาะแต่เดี๋ยวก่อนการล้างแค้นในที่นี้ไม่ใช่การไปแก้แค้นเจ้านายที่เคยโขกสับหรือแก้แค้นธนาคารที่คิดดอกเบี้ยโหดแต่มันคือการล้างแค้นอดีตอันเจ็บปวดของตัวเราเองล้างแค้นความรู้สึกไร้อำนาจในวันที่ไม่มีเงินล้างแค้นความหวาดกลัวในวันที่รายได้เป็นศูนย์ล้างแค้นความผิดพลาดทางการเงินของตัวเองในอดีตที่ปล่อยให้เงินไหลออกไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ล้างแค้นระบบสังคมที่ไม่เคยยุติธรรมกับเราที่พร้อมจะใช้แล้วทิ้งเราได้ทุกเมื่อถ้าเราไม่มีค่าพอล้างแค้นคำดูถูกของคนที่เคยปรามาสเราว่าไม่มีทางทำได้ล้างแค้นตัวตนเก่าๆที่อ่อนแอและขี้แพ้ของตัวเองมันคือการเปลี่ยนพลังงานลบๆทั้งความโกรธความกลัวความเสียใจให้กลายมาเป็นพลังขับเคลื่อนที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างวินัยทางการเงินมันไม่ใช่การออมเงินเพื่อซื้อรถสปอร์ตคันใหม่หรือไปเที่ยวรอบโลกแบบฟรุ้งฟริ้งแต่มันคือการออมเพื่อสร้างป้อมปราการทางการเงินที่แข็งแกร่งเพื่อซื้ออิสรภาพและอำนาจในการกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองกลับคืนมาแล้วจะเริ่มล้างแค้นยังไงล่ะป้าอรุณีมาค่ะป้าจะแนะแนวรบให้นี่คือแผนปฏิบัติการเอาคืนชีวิตของเรา 1. ปรับเปลี่ยนสนามรบในหัวหรือ mindset shift นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเพราะสงครามที่แท้จริงมันเกิดขึ้นในหัวของเราก่อนเสมอเราต้องเปลี่ยนมุมมองการออมเงินไปเลยจากเดิมที่คิดว่าการออมคือการอดทนคือความลำบากคือการสูญเสียให้เปลี่ยนเป็นการออมคือการติดอาวุธคือการเพิ่มพลังคือการลงทุนเพื่ออิสรภาพคิดแบบนี้ค่ะทุกครั้งที่คุณปฏิเสธการซื้อของฟุ่มเฟือยได้คุณไม่ได้กำลังอดแต่คุณกำลังเอาชนะกิเลสของตัวเองคุณกำลังตบหน้าระบบทุนนิยมที่พยายามจะสูบเงินจากคุณทุกบาทที่คุณเก็บเข้าบัญชีออมทรัพย์มันไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่มันคือกระสุนที่คุณบรรจุไว้ในคลังแสงเพื่อต่อสู้กับความไม่แน่นอนในอนาคต 2. ร่างบัญชีแค้นหรือ revenge budget นี่คือขั้นตอนที่สนุกที่สุดหยิบสมุดปากกาหรือเปิดแอปในมือถือขึ้นมาเลยค่ะแล้วลิสต์ศัตรูทางการเงินของคุณออกมาให้หมดศัตรูในที่นี้คือค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทั้งหลายที่เราเคยปล่อยให้มันมาขโมยเงินในกระเป๋าเราไปอย่างหน้าด้านๆกาแฟแบรนด์ดังแก้วละ150 บาทนี่คือแม่ทัพของศัตรูเลยนะลองคำนวณดูสิคะวันละ150เดือนหนึ่งก็ 4,500 ปีหนึ่งก็ 54,000นี่มันเงินดาวน์รถได้เลยนะบุฟเฟ่ปิ้งย่างชาบูที่ต้องจัดทุกสัปดาห์อร่อยปากลำบากกระเป๋าของจริงแอปดูหนังฟังเพลง 4-5 แอปที่สมัครไว้แต่ไม่ค่อยได้ดูจ่ายรายเดือนไปเรื่อยๆเหมือนน้ำซึมบ่อทรายเสื้อผ้าแฟชั่นที่ซื้อมาใส่ครั้งเดียวล้นตู้จนไม่มีที่จะเก็บแต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะใส่ของลดราคาป้ายแดงที่ไม่ได้อยากได้แต่ซื้อเพราะคำว่าเซลล์ศัตรูตัวฉกาจที่ซ่อนตัวมาในคราบมิตรค่าสังสรรค์ยามค่ำคืนสนุกแค่ไม่กี่ชั่วโมงแต่ความจนอยู่กับเราไปอีกหลายวันพอเห็นหน้าเห็นตาของศัตรูชัดๆแล้วก็ถึงเวลาประกาศสงครามค่ะตัดมันออกไปจากชีวิตซะไม่ได้หมายความว่าให้ใช้ชีวิตแบบพระในถ้ำนะคะแต่ให้เลือกใช้จ่ายอย่างมีสติอะไรที่ไม่จำเป็นจริงๆก็ตัดมันออกไปอย่างเลือดเย็นเหมือนที่คนจีนรุ่นใหม่เขาทำกันคือไม่เที่ยวไม่กินหรูไม่ซื้อของใหม่เพื่อเป้าหมายเดียวคือเก็บเงินให้ได้มากที่สุด 3. เปิดปฏิบัติการชิงลงมือก่อนหรือ automate your savings อย่าเชื่อใจตัวเองมากนักนะคะเพราะกิเลสมันไวกว่าคิดเสมอทางที่ดีที่สุดคือการชิงลงมือก่อนทันทีที่เงินเดือนเข้าให้ตั้งค่าหักบัญชีอัตโนมัติโอนเงินส่วนหนึ่งไปเก็บไว้ในบัญชีเงินออมทรัพย์ที่ถอนยากๆทันทีจะ 10% 20% หรือ 30% ก็แล้วแต่กำลังของเราทำให้เหมือนเป็นภาษีล้างแค้นที่เราต้องจ่ายให้ตัวเองก่อนใครเพื่อนเงินส่วนนี้ห้ามแตะต้องเด็ดขาดคิดซะว่ามันไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้เหมือนเราซ่อนเสบียงไว้ในหลุมหลบภัยที่แม้แต่ตัวเองก็หาไม่เจอจนกว่าจะถึงเวลาจำเป็นจริงๆนะคะ
4. สร้างกองกำลังสนับสนุนหรือ Find New Habits and Extra Income เมื่อเราตัดรายจ่ายฟุ่มเฟือยแล้ว เราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันจืดชืดไปบ้าง ก็แน่สิ ให้เราหากิจกรรมใหม่ๆ และสร้างสรรค์มาทดแทนค่ะ นี่คือการสร้างความสุขในรูปแบบใหม่ที่ไม่ต้องใช้เงิน เปลี่ยนจากนักช็อปเป็นนักสร้าง แทนที่จะเดินห้างก็ลองไปเดินสวนสาธารณะ เรียนรู้การปลูกต้นไม้ หัดทำขนมจาก YouTube หรือหยิบกีตาร์เก่าๆมาปัดฝุ่นหัดเล่นอีกครั้ง เปลี่ยนจากลูกค้าเป็นเจ้าบ้าน จากที่เคยนัดเพื่อนที่ร้านหรูก็เปลี่ยนเป็นทำกับข้าวกินกันที่บ้าน หรือพอตลักปาร์ตี้ สนุกอบอุ่นและประหยัดกว่าเยอะ เปลี่ยนจากผู้เสิร์ฟเป็นผู้เรียนรู้ ใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือดีๆ ฟังพอดคาสต์พัฒนาตัวเอง หรือลงเรียนคอร์สออนไลน์ฟรีๆเพื่อเพิ่มทักษะใหม่ๆ และที่สำคัญคือ ถ้าเป็นไปได้ ลองมองหารายได้เสริมดูค่ะ ไม่ว่าจะเล็กๆน้อยๆก็ตาม เช่น ขายของออนไลน์ที่ไม่ได้ใช้แล้ว รับงานฟรีแลนซ์เล็กๆน้อยๆตามความถนัด เงินส่วนนี้แหละค่ะ คือกองหนุนที่จะช่วยให้ป้อมประกันของเราแข็งแกร่งเร็วขึ้นอีกเยอะ การออมแบบล้างแค้นนี้ มันคือการเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นวินัย เปลี่ยนความโกรธให้เป็นเงินเก็บ และเปลี่ยนความอ่อนแอในอดีตให้เป็นการควบคุมอนาคตของตัวเองค่ะ มันอาจจะฟังดูหดหู่ไปนิด แต่มันคือพลังเงียบๆที่จะทำให้เรากลับมายืนได้อย่างสง่างามอีกครั้ง และอาจจะมั่นคงกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เรื่องเล่าจากสนามรบของป้าอรุณี เล่าทฤษฎีมาเยอะแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่าแหมป้าอรุณีก็พูดได้สิ เดี๋ยวจะหาว่าป้าดีแต่สอน ป้าจะเล่าประสบการณ์ตรงของตัวเองให้ฟังเลยค่ะ เรื่องนี้เป็นแผลเป็นในใจที่ป้าไม่เคยลืม และมันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของป้า ย้อนกลับไปสมัยที่ป้ายังเป็นสาวสะพรั่ง ก็ไม่ถึงขนาดนั้น เอาเป็นว่าช่วงที่ป้ายังทำงานเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดไฟแรงก็แล้วกันค่ะ ตอนนั้นเศรษฐกิจบูมมาก เงินหาง่ายใช้คล่อง ป้าเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเต็มที่เลยค่ะ ตามสโลแกน work hard play harder เงินเดือนออกมาปุ๊บ สิ่งแรกที่ทำคือเดินเข้าห้างสรรพสินค้า เสื้อผ้าต้องแบรนด์เนม กระเป๋าต้องคอลเลกชันใหม่ ทานข้าวนอกบ้านแทบทุกมื้อเย็นต้องเป็นร้านอาหารหรูๆที่มีคนรีวิวเยอะๆ วันศุกร์ต้องสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงาน บัตรเครดิตมีกี่ใบ ใช้เต็มวงเงินทุกใบค่ะ ตอนนั้นคิดแค่ว่าทำงานเหนื่อยก็ต้องใช้เงินสิ ไม่เห็นเป็นไรเลย เราหาใหม่ได้ มันคือความสุขฉาบฉวยที่ทำให้เรารู้สึกว่าประสบความสำเร็จ แล้ววันหนึ่งฟ้าก็ผ่าลงมากลางกระบาลค่ะวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 ค่ะคุณขา จากที่เคยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในบริษัท ป้ากลายเป็นหนึ่งในคนที่ถูกจับตามองว่าจะโดนเลย์ออฟไหม โบนัสที่เคยได้ทุกปีกลายเป็น0 เพื่อนร่วมงานที่เคยนั่งหัวเราะได้กัน ค่อยๆทยอยเก็บของออกจากออฟฟิศไปทีละคน2 คน บรรยากาศในที่ทำงานมันอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกค่ะ ป้าเองโชคดีที่ไม่โดนเลิกจ้างแต่เงินเดือนถูกลดลงหวบหาบ วันนั้นป้าถึงกับเข่าทรุด กลับบ้านมาเปิดตู้เสื้อผ้ามองดูกระเป๋าแบรนด์เนมที่วางเรียงรายอยู่ แล้วถามตัวเองทั้งน้ำตาว่านี่ฉันเอาเงินไปกองกับของพวกนี้หมดเลยเหรอ ป้าลองรวมหนี้บัตรเครดิตทั้งหมดดู ตัวเลขที่เห็นมันทำให้ป้าแทบล้มทั้งยืน ตอนนั้นป้ารู้สึกเหมือนคนที่กำลังจะจมน้ำมันทั้งกลัวทั้งอายทั้งโกรธตัวเองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะ มีอยู่วันหนึ่งที่ป้าไม่มีเงินสดติดตัวเลยต้องใช้บัตรเครดิตซื้อข้าวแกงแต่พนักงานรูดบัตรแล้วบอกว่าบัตรใช้ไม่ได้ค่ะพี่วงเงินมันเต็มจนล้นวินาทีนั้นมันน่าอายจนอยากจะแทรกแผ่นดินหนีป้าต้องวางจานข้าวแล้วเดินออกมาจากร้านด้วยความหิวโหยและความรู้สึกพ่ายแพ้นั่นแหละค่ะคือจุดต่ำสุดที่เป็นจุดเริ่มต้นการล้างแค้นของป้าอรุณีป้าไม่ได้ไปโวยวายใส่ใครนะคะแต่ป้าเริ่มล้างแค้นความโง่ของตัวเองในอดีต
ปฏิบัติการล้างแค้นที่ 1 กาแฟมหาประไลป้าเลิกเด็ดขาดกับการซื้อกาแฟแก้วละเป็น100ตอนเช้าหันมาซื้อกาแฟส่องมาชงกินเองที่ออฟฟิศช่วงแรกๆเพื่อนที่ทำงานก็แซวว่าพี่อรุณีตกอับเหรอคะป้าก็ยิ้มแล้วตอบไปว่าเปล่าจ้าพี่ยกระดับเป็นนักชงมืออาชีพแล้วประหยัดเงินไปได้เดือนละหลายพันปฏิบัติการล้างแค้นที่ 2 สมรภูมิตู้เสื้อผ้าป้าขนเสื้อผ้าแบรนด์เนมทั้งหมดที่มีที่ยังอยู่ในสภาพดีไปขายเป็นของมือสองที่สวนจตุจักรเจ็บใจมากแต่เงินที่ได้กลับมาก็เอาไปโปะหนี้บัตรเครดิตได้ก้อนหนึ่งเลยจากนั้นป้าก็หันมาซื้อเสื้อผ้าตามตลาดนัดหรือร้านค้าธรรมดาที่คุณภาพดีแต่ราคาไม่แพงแล้วเรียนรู้การ mix and match เอาสนุกกว่าเดิมอีกปฏิบัติการล้างแค้นที่ 3 สงครามข้าวกล่องจากที่เคยกินข้าวนอกบ้านทุกมื้อป้าหันมาห่อข้าวไปกินที่ทำงานค่ะทำกับข้าวง่ายๆตอนเย็นแล้วแบ่งใส่กล่องไว้สำหรับมื้อกลางวันของอีกวันประหยัดไปได้มหาศาลแถมยังได้สุขภาพที่ดีขึ้นเป็นของแถมด้วยปฏิบัติการล้างแค้นขั้นเด็ดขาดหักดิบหนี้บัตรเครดิตป้าเอารายการบัตรเครดิตทั้งหมดมากางดูแล้วเริ่มสังหารทีละใบป้าเอาเงินที่ประหยัดได้ในแต่ละมื้อโปะหนี้บัตรเครดิตที่ดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อนเลยค่ะพอปิดได้1ใบก็เอาเงินก้อนเดิมไปโปะใบต่อไปทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือนการทำสงครามกองโจรจนในที่สุดป้าก็เป็นไทยจากหนี้บัตรเครดิตทุกใบค่ะวันที่ตัดบัตรใบสุดท้ายทิ้งนี่น้ำตาไหลเลยค่ะมันคือชัยชนะที่หอมหวานที่สุดช่วงแรกๆมันทรมานมากนะคะรู้สึกเหมือนชีวิตขาดสีสันแต่ทุกครั้งที่ท้อป้าจะนึกถึงความรู้สึกหวาดกลัวในวันที่บริษัทลดเงินเดือนนึกถึงหน้าเพื่อนที่ต้องตกงานนึกถึงความอัปยศในร้านข้าวแกงวันนั้นความรู้สึกเหล่านั้นล่ะค่ะคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้ป้ามีแรงฮึดสู้ต่อและผลลัพธ์ของการล้างแค้นในวันนั้นมันไม่ได้ทำให้ป้ามีเงินเก็บก้อนแรกในชีวิตเท่านั้นมันทำให้ป้าค้นพบอำนาจที่ไม่เคยมีมาก่อนคืออำนาจในการเลือกเมื่อมีโอกาสได้งานใหม่ที่ดีกว่าป้ากล้าที่จะลาออกโดยไม่ต้องลังเลเพราะป้ามีเงินสำรองเลี้ยงตัวเองได้หลายเดือนพอเจอวิกฤตรอบใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไครซิสหรือโควิด -19 ป้าก็ผ่านมันมาได้แบบชิวๆไม่ได้ตื่นตระหนกเหมือนเมื่อก่อนเห็นไหมคะการออมเงินแบบล้างแค้นมันเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้จริงๆนะคะมันคือการใช้ความเจ็บปวดในอดีตมาเป็นบทเรียนเพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงและแข็งแกร่งกว่าเดิมค่ะถึงเวลาเอาคืนชีวิตของคุณแล้วค่ะเอาละค่ะฟังป้าอรุณีเล่ามาซะยาวเหยียดคราวนี้ถึงตาของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วนะคะที่จะลุกขึ้นมาเป็นนักรบทางการเงินและเริ่มต้นปฏิบัติการออมเงินล้างแค้นในสไตล์ของตัวเองอย่าเพิ่งคิดว่ามันยากหรือไกลตัวนะคะเราไม่ต้องทำทุกอย่างพร้อมกันเหมือนป้าก็ได้แค่เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆเพียงก้าวเดียวก็พอค่ะเพราะการเดินทางหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอวันนี้ป้าขอท้าให้ทุกคนลองทำแค่1อย่างกลับไปหยิบบัญชีแค้นที่เราคุยกันไว้ในขั้นที่2ขึ้นมาดูค่ะแล้วเลือกศัตรูทางการเงินที่คุณเกลียดที่สุดมา1ตัวจะเป็นค่ากาแฟค่าชานมไข่มุกค่าช้อปปิ้งออนไลน์หรือค่าอะไรก็ได้แล้วประกาศสงครามกับมันเป็นเวลา1 เดือนเต็มสำหรับสายกินลองท้าทายตัวเองว่าฉันจะทำอาหารกินเองหรือห่อข้าวไปทำงาน20 วันในเดือนนี้สำหรับสายช็อปลบแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ออกจากมือถือเป็นเวลา30 วันสำหรับสายบันเทิงยกเลิกบริการสตรีมมิ่งที่ดูน้อยที่สุด1แอปแล้วเอาเงินส่วนนั้นไปหยอดกระปุกแล้วเอาเงินที่ปกติจะใช้จ่ายตรงนั้นไปหยอดกระปุกหรือโอนเข้าบัญชีเงินออมพิเศษทันทีพอครบ30 วันลองมาเปิดดูสิคะว่าคุณ
เอาคืนเงินจากศัตรูตัวนี้มาได้เท่าไหร่ ป้าพนันเลยว่าคุณจะตกใจกับจำนวนเงินก้อนนั้น และรู้สึกฟินยังบอกไม่ถูก นี่คือการสร้างชัยชนะเล็กๆหรือ small win ที่จะสร้างกำลังใจให้เราอยากจะสู้ต่อไปในสมรภูมิที่ใหญ่ขึ้นค่ะ และแน่นอนสงครามครั้งนี้คุณไม่ได้สู้อย่างโดดเดี่ยวนะคะมาร่วมแชร์กันในคอมเมนต์หน่อยสิคะว่าศัตรูทางการเงินตัวแรกที่คุณจะเลือกล้างแค้นคืออะไรมาประกาศให้โลกรู้กันไปเลยค่ะเราจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันคอมเมนต์ของท่านอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นลุกขึ้นสู้ก็ได้นะคะถ้าเรื่องราวของป้าในวันนี้มันจี้ใจดำหรือโดนใจคุณเข้าอย่างจังช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจและกดแชร์เรื่องนี้ออกไปให้คนที่คุณรักได้อ่านด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องหรือลูกหลานของคุณบางทีเรื่องเล่าของป้าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาก็ได้ค่ะและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube เกษียณมีไฟใจมีฝันของป้าอรุณีไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆเรื่องราวสนุกๆที่จะช่วยให้ชีวิตวัยเก่าและวัยก่อนเก่าของเรามีความสุขและมั่นคงยิ่งขึ้นไปอีกค่ะสุดท้ายนี้สำหรับใครที่รู้สึกว่าเรื่องวันนี้มีประโยชน์และอยากจะสนับสนุนป้าอรุณีในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปอยากจะเลี้ยงกาแฟให้ป้ามีแรงมานั่งเล่าเรื่องให้ฟังอีกกาแฟซองก็ได้นะคะป้าประหยัดแล้วฮ่าๆก็สามารถกดที่ลิงก์ Buy Me a Coffee ที่ป้าแปะไว้ข้างล่างคลิปได้เลยนะคะแค่การสนับสนุนเล็กๆน้อยๆจากทุกคนก็ทำให้ป้าใจฟูมีพลังสร้างสรรค์งานดีๆต่อไปได้อีกเยอะเลยค่ะจำไว้นะคะในโลกที่ไม่เคยยุติธรรมนี้เงินออมคืออาวุธที่ดีที่สุดที่เราจะสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองและครอบครัวมันคืออำนาจคืออิสระและคือการแสดงความรักต่อตัวเองในรูปแบบที่จับต้องได้มากที่สุดอย่ารอให้วิกฤตครั้งใหม่มาเยือนแล้วค่อยนึกเสียใจเริ่มต้นล้างแค้นเพื่อเอาชีวิตดีๆของคุณกลับคืนมาตั้งแต่วันนี้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ